สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิน้อมกราบพระอาจารย์สุชนพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาวันนี้ก็มาเป็นอีกวาระหนึ่ง อันนี้ช่วงเวลานี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของวันวิสาขบูชาวันนี้ก็เลยคิดว่าจะเพิ่มเติมเรื่องของส่วนลุมพินีวันเป็นการเพิ่มความรู้ให้กับญาติโยมทุกท่านส่วนลุมพินีวันเนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบกันดีเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าและเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นระหว่างกปิลพัทกับเทวทหะนะเป็นป่าที่อยู่ในระหว่างกปิลพัทกับเทวทหะในช่วงเวลาที่พระนางสิริมหามายาเนี่ยกำลังจะใกล้จะคลอดก็ขออนุญาตเดินทางไปที่บ้านของตนก็คือบ้านของพ่อแม่ระหว่างทางนั้นก็เลยเห็นว่าสวนนั้นเป็นสวนที่รื่นรมก็เลยขออนุญาตคือขอพักในบริเวณนั้นและเป็นสถานที่ที่ช่วงเวลาที่กำลังเดินอยู่นั้นก็เกิดปวดท้องขึ้นมาเรียกว่าประสบเวทนาก็คือจะคลอดลูกและช่วงเวลานั้นท่านก็เลยจับไม้ที่กำลังกิ่งไม้ที่สามารถหยิบได้ก็เลยหยิบกิ่งไม้นั้นตามประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมของเดิมของเขาก็คือว่าหลังจากที่ลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ที่คือต้องทำพิธีแล้วก็จะไม่ให้เด็กนี้ออกไปจากบ้านเป็นเวลาหลายวันเลยทีเดียวแล้วก็คนที่เป็นแม่ก็ไม่มีโอกาสจะได้ออกไปข้างนอกเป็นเวลาสักระยะหนึ่งก็ต้องเก็บตัวต้องทำพิธีถึงจะออกไปได้นั่นก็เลยเป็นประเพณีที่มีอยู่สมัยนั้นเป็นเหตุหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะคลอดออกมาแล้วบริเวณสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยคลอดชาวบ้านสมัยนั้นเขาก็ต้องกะเกณฑ์เอาไว้ว่าอยู่บริเวณไหนช่วงไหนก็เลยยกหินมาตั้งเอาไว้ตรงบริเวณที่พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะคลอดออกมาเพื่อกษัตริย์เนี่ยเมื่อหลังจากที่พระนางสิริมหามายากลับไปแล้วเนี่ยเพื่อกษัตริย์เขาจะมาทำพิธีในบริเวณที่ลูกชายของตนนะคลอดออกมาชาวบ้านเขาก็เลยเกรงกลัวเขาเอาหินมาตั้งเอาไว้เพื่อมาบูชา
หรือทำพิธีของเขาเพราะฉะนั้นหินตัวหนึ่งก้อนหนึ่งก็มาตั้งเอาไว้แต่นี้ตามประเพณีเดิมของเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะพร้อมพระนางสิริมหามายาเนี่ยเดินทางกลับไปก็เป็นกรุงกบิลพัสเสร็จแล้วเนี่ยมีโอกาสที่กษัตริย์พร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยมาทำพิธีในบริเวณลุมพินีวันแน่นอนอันนี้บริเวณที่มาทำพิธีอันนั้นก็คือเป็นบริเวณที่ชาวบ้านเขาเอาหินก้อนหนึ่งมาเก็บเอาไว้คือทับเอาไว้บริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงประสูตินั่นเองและทีนี้หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีพิธีสถานที่ที่ประสูติแล้วเนี่ยก็คือหินนั้นก็ยังเก็บเอาไว้เหมือนเดิมก็คือทับสถานที่ที่พระองค์ประสูติขึ้นมาก็คือทับเอาไว้ก็คืออยู่อย่างนั้นแหละทีนี้ต่อมาเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไปบำเพ็ญบารมีจนได้เป็นตัวได้เป็นผู้ใหญ่เป็นพระศาสดามีลูกศิษย์ลูกหามากมายและเวลาที่มีคนใครถามถึงสถานที่ประสูติก็แจ้งถึงว่าอ้อบริเวณนี้บริเวณนั้นก็มีการสร้างขอบเขตขึ้นมารอบบริเวณที่หินที่ชาวบ้านเขาเอามาทับเอาไว้แล้วก็กษัตริย์หรือครอบครัวเคยมาทำพิธีตามประเพณีที่เขามีอยู่กันเพราะฉะนั้นหินนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่เวลาที่เราจะเดินทางไปกราบศรีสังเวยเวลาที่ไปที่ลุมพินีวันเนี่ยเห็นก้อนหินก้อนนี้ยังมีอยู่ให้ชมและทุกวันนี้อยู่ในกระจกตั้งไว้ในกระจกแต่บริเวณเดียวกันเพียงแค่เอาอ่ากระจกกั้นกระซูลมาครอบเอาไว้เป็นการป้องกันอ่าเป็นการป้องกันเห็นก้อนนั้นนั่นเองครับปัจจุบันนี้เรียกว่าอ่ามาร์คสโตนเพราะฉะนั้นมาร์คสโตนนี่ก็คือเป็นหินที่ชาวบ้านเขาเอามาทับเอาไว้บริเวณที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสูตินั่นเองถือว่าเป็นหินที่สำคัญเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าพระพุทธเจ้าประสูติที่ไหนเนี่ยเราสามารถบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่านี่แหละคือบริเวณที่พระพุทธเจ้าประสูติ ได้มีหินเป็นพยานและหินนั้นมามาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็มาอยู่ตรงนั้นเพราะว่าชาวบ้านเขาเอามาตั้งเอาไว้ตามประเพณีเดิมที่พวกเขามีอยู่หลังจากที่คลอดแล้วก็ต้องทำพิธีกันแต่หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วนะปรินิพพานไปแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ลืมกันไปนะชาวบ้านเขาก็ลืมกันไปในนี้ก็นะฮะ กลายเป็นป่านะกลายเป็นป่ากลายเป็นป่าแล้วทีนี้แต่ชาวบ้านรอบบริเวณนั้นก็ยังรู้กันว่านี่คือเป็นสถานที่ที่พระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมาเกิดตรงนี้ก็มีการมาทำพิธีทุกๆปีอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปลุมพินีเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องกราบไหว้นั่นก็คือเห็นตอนนี้ และอีกอันหนึ่งที่เวลาเราไปลุมพินีวันเนี่ยก็ควรจะอ่าดูก็คือเขาเรียกว่า nativity sculpture นะครับ nativity sculpture ก็คือว่าเป็นหินที่แกะสลักการประสูติของพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าภาพมันหายไปแล้วแต่ก็ยังมีรูปร่างให้เห็นกันอยู่ก็จะมีด้วยกันในแกะสลักหินมีด้วยกันบุคคลที่เราจะสามารถเห็นได้คือ5 คนด้วยกันคนที่1ก็คือพระนางสิริมหามายากำลังถือกิ่งไม้นะกำลังจะให้คลอดนะ
แล้วก็ข้างๆก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นน้องสาวที่อ่ามาช่วยพี่สาวอยู่ก็คือช่วงที่กำลังจะคลอดก็คือคอยช่วยเหลือพี่สาวทีนี้ในขณะเดียวกันก็จะมีเทวดาสองตนนะอยู่ตรงอยู่ข้างหนึ่งอยู่ท้องฟ้าเนี่ยก็จะปรากฏอยู่เทวดาสองตนเทวดาสองตนนี้ก็คือเชื่อกันว่าแม้ในอ่าพระสูตรก็มีนะแม้ในพระสูตรก็พูดถึงแล้วในปาสราสิสูตรหรือในนั้นก็มีพูดถึงอยู่ว่าช่วงเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประสูติขึ้นมาเนี่ยก็จะมีน้ำสองสายที่หนึ่งก็คือน้ำอุ่นสายที่สองก็คือน้ำที่เย็นเนี่ยคอยมานั่นคือเทวดาเนี่ยเอามาให้อาบน้ำกับเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนี่เทวดาสองตนนี้โบราณอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยโบราณคดีเนี่ยเขาก็กำหนดว่าน่าจะเป็นพระอินทร์กับพระพรหมนั่นเองก็คือมาต้อนรับเจ้าชายสิทธัตถะและในขณะเดียวกันก็คือมีเจ้าชายสิทธัตถะก็กำลังเดินอยู่หินตัวนี้แหละก็คือเป็นหินที่สำคัญมาก เรียกว่า nativity sculpture เนี่ยก็คือเป็นหินที่สำคัญมากต่อโบราณคดีและก็สำคัญมากต่อชาวพุทธเราทุกคนเลยทีเดียวแต่เสียดายเวลาที่คนไปกราบไหว้สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะไปกราบหรือไปดูเฉพาะ stone หรือหินก่อนที่เขาทับเอาไว้เฉยๆแต่ว่าอ่าเห็นแกะสลักนั้นนะคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสังเกตโดยเฉพาะปัจจุบันนี้จะไม่สังเกตเพราะอยู่บนอยู่หัวเราแล้วก็แคบๆก็จะไม่ค่อยมองเห็นกันอันที่จริงก็คือ sculpture หรือหินแกะสลักเนี่ยถือว่าเป็นหินที่สำคัญมากต่อประวัติศาสตร์เลยทีเดียวและเพราะหินตัวนี้แหละเป็นจุดที่ชาวบ้านเขามากราบไหว้แล้วก็ทำพิธีบูชาอยู่เป็นทุกปีก่อนหน้านี้ที่กำหนดว่านี่คือสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติแม้หลังพุทธเจ้าประสูติขึ้นมาก็มีชาวบ้านเขาก็จะไปทำพิธีการทุกๆปีเพราะพวกเขาถือกันว่าหินเนี่ยคือแกะสลักหินนี่ก็คือเป็นเรียกว่าเทพเจ้าลุมมินเทก็คือเทพเจ้าผู้ที่เป็นผู้หญิงนะเรียกว่าอ่ามาตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็มาทำพิธีกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็มาทำพิธีกันตรงนั้นมีพิธีแบบพลีด้วยนะมันก็คือเอาสัตว์ไปพลีให้นะก็คือบูชายัญนะซึ่งก็มาหยุดที่หลังแต่ก็ก่อนหน้านั้นก็คือยังมีการทำพิธีกันอยู่เพราะฉะนั้นหินแกะสลักอ่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสำคัญอีกก้อนหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งในบริเวณสวนดุลพินิวันเวลาเราจะไปก็คือขอให้สังเกตดูและอันที่3ก็คือเสาพระเจ้าอโศกมหาราชเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนี้ก็คือว่าสำคัญมากเลยทีเดียวนะถ้าหากว่าไม่มีเสาอโศกมหาราชนะก็จะลำบากมากในการที่จะกำหนดว่าเป็นสถานที่ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าได้ บางทีอาจจะถ้าไม่มีเสาอโศกบางทีแม้ปัจจุบันนี้ก็เราอาจจะค้นหาอยู่ว่าบริเวณไหนสถานที่ไหนที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติอันนี้พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเสด็จมาเยี่ยมในสวนลุมพินีวันเนี่ยแล้วนอกจากจะมาเยี่ยมลุมพินีวันท่านก็เอาเสาหินเนี่ยมาตั้งไว้แล้วก็นอกจากจะตั้งเสาหินกำหนดว่าเป็นสถานที่ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยท่านก็จารึกเอาไว้เหมือนกันการจารึกอักษรการจารึกอักษรของพระองค์เนี่ยคือเป็นตัวสำคัญเลยทีเดียว
มันเป็นสิ่งที่อ่ากำหนดเอาไว้เลยนะว่านี่คือบริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงประสูตินะฮิดบุเดจาเตสักเกมุนีตีนะเขียนเอาไว้อย่างนี้ฮิดบุเดจาเตเป็นสถานที่ที่ประสูตินะฮิดบุเดจาเตสักเกมุนีตีเจ้าชายสังและเจ้าสักยะนะตระกูลสักยะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้ามาประสูติที่นี่อ่าและทีนี้นอกจากนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชดังยังเขียนเอาไว้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยมาเยี่ยมมากราบสถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าด้วยตนเองในเวลาที่20ปีแห่งการครองราชย์นะ20ปีแห่งการครองราชย์ของพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากที่พระองค์ได้มาเยี่ยมสถานที่แล้วเนี่ยท่านก็เลยเขียนเอาไว้เป็นจารึกเอาไว้ด้วยอักษรอย่างนี้ว่าอ่าเทวานามปียนะปียตสินะอะไรเงี้ยนะก็คือจารึกเอาไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชหรือเสาของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็เป็นวัตถุที่อันล้ำค่าต่อชาวพุทธเราทุกคนที่จารึกเอาไว้ว่าเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงประสูตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เวลาเราไปกราบสวนดุมพินิวันเนี่ยก็คือพยายามสังเกตให้เห็น3สิ่งนี้เป็นหลักเลยทีเดียวหนึ่งก็คือ Marker Stone ซึ่งเราก็มุ่งไปที่ Marker Stone อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะได้เห็นแล้วก็ได้กราบอยู่แล้วอันที่สองก็คือ nativity sculpture หรือว่าเป็นหินแกะสลักบุคคล5 คนที่ตอนนี้ก็ตั้งอยู่หัวเรานั่นเองหัวเวลาที่เราจะดู Marker Stone หรือก้อนที่ทับสถานที่ประสูติเนี่ยมาร์กหินแกะสลักก็จะอยู่ด้านบนนะอันนี้ก็พยายามสังเกตนะอันที่3ก็คือเสาพระเจ้าอโศกมหาราชแน่นอนเสาพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยมันสามารถมองเห็นได้ง่ายอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากและส่วนใหญ่ก็ไปนั่งตรงที่เสาอโศกแล้วก็มีการสวดมนต์อยู่แล้วนะซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากจะเห็นแค่เสาพระเจ้าอโศกมหาราชลองเข้าไปดูตรงใกล้ๆแล้วก็การจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชพูดถึงข้าพเจ้าเดินทางมากราบสักการะหลังครองราชย์ได้20ปีซึ่งเป็นสถานที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแห่งเจ้าสักยะได้ประสูติขึ้นณที่นี้บริเวณนี้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยยกภาษีให้กับชาวบ้าน1 ใน 8นะอย่างนี้เป็นสถานที่ที่ควรแก่การมาบูชานั่นเองคำถามนี้ก็บางทีอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าทำไมพระเจ้าอโศกมหาราชถึงมากราบไหว้สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าอันนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตรที่ว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปเนี่ยเล่าให้กับพระอานนท์ฟังก็คือว่าหลังจากที่พระอานนท์สงสัยว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าไปแล้วเนี่ยชาวพุทธหรือว่าผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยควรจะทำอย่างไรดีควรจะไปไหนทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยยก4 สถานที่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าก็ตรัสกับพระอานนท์ว่าผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยควรที่จะไปกราบไหว้บูชา4 สถานที่ด้วยกันสถานที่1นั่นก็คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็คือส่วนดุมพินีวัน สถานที่2ก็คือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นก็คือพุทธคยาอะไรสมัยนั้นก็เรียกว่าอุรุเวละอุรุเวละเสนานิคมต่อมาก็เรียกว่าพุทธคยาปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าขยานะแต่ขยานี้ก็คือเป็นสถานที่มีอยู่ก่อนอยู่แล้วนะ
เป็นสถานที่ทำพิธีของชาวชาวพุทธชาวฮินดูซึ่งสถานที่นั้นก็เรียกว่าวิษณุปัตตนะแม้ปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะไปทำพิธีกันที่นั่นเขาเชื่อกันว่าเวลาไปทำพิธีตรงนั้นก็7โชคโคตรก็จะหลุดพ้นก็เลยจะไปทำที่นั่นซึ่งห่างไกลจากพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงขับรถไปก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีสถานที่แห่งนี้เรียกว่าวิษณุปัตตะและเชื่อกันว่ามันน่าจะเป็นสถานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตรให้กับผู้ที่จำชื่อไม่ได้ว่ามี4ท่านด้วยกันพี่น้อง4ท่านอุรุเวลกัสสปะนัตถิกัสสปะแล้วก็ขยากัสสปะเนี่ยที่มีลูกศิษย์ทั้งหมดด้วยกัน1,000 คนนะที่และตรงนั้นคือน่าจะเป็นบริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตรเพราะบริเวณนั้นก่อนที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ยชาวบ้านหรือฤาษีทั้งหลายนี่คือบูชาไฟกันตรงนั้นแล้วก็มาตรงนั้นแหละให้สาวก1,000 คนดังนั้นพุทธคยาก็คือเป็นสถานที่ที่2ที่ควรที่จะไปกราบไหว้บูชาและสักการะถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวอันที่3ก็คือสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมก็คือธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็คือสารนาถนั่นเองสารนาถก็อยู่พาราณสีเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะเป็นการครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์นั่นเองและปัจจุบันนี้ก็มีเสามีเจดีย์ใหญ่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชท่านสร้างเอาไว้ให้นะเป็นอนุสรณ์บริเวณนั้นและอันที่สี่นั่นก็คือกุสินารานั่นเองนะสถานที่ปรินิพพานดับขันปรินิพพานนั่นเองสถานที่ดับขันปรินิพพานนั่นกุสินาราบริเวณนั้นก็ปัจจุบันนี้ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่กำลังนอนกำลังบรรทมอะไรกำลังจะเข้านิพพานนั่นเองเวลาที่เราจะไปเจอแต่ละสถานที่นะถ้าเรารู้ประวัติและเรามีความเชื่อมต่อคำสอนพระพุทธเจ้าและเกิดศรัทธาแต่ละคนจะมีความลึกซึ้งแล้วก็ความประทับใจจะไม่เหมือนกันในที่ประสบการณ์ที่อาตมาเจอแม้อาตมาเองนี่คือตอนที่ไปเข้าไปในวิหารที่พระพุทธเจ้ากำลังนอนกำลังดับขันปรินิพพานอาตมาร้องไห้เลยนะคือมันตื้นตันนะแล้วก็รู้สึกบอกไม่ถูกนะไม่มีคำที่จะอธิบายได้ก็คือน้ำตามันไหลออกมาโดยอัตโนมัติยืนทื่ออยู่อย่างนั้นเลยนะในขณะเดียวกันก็คนอื่นๆบางทีก็เวลาเจอที่ลุมพินีบ้างเวลาไปที่พุทธคยาบ้างเวลาไปที่สารนาถบ้างก็จะมีความอ่าซึ้งแล้วก็ร้องให้กันมีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นั่นก็คือทั้ง4ประกา4สถานที่ที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานเนี่ยพุทธเจ้าทรงสอนเอาคือทรงตรัสเอาไว้ยังชัดเจนว่านี่คือสีสังเวยที่ควรจะไปกราบไหว้สักครั้งหนึ่งหรือว่าคือควรพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสเอาไว้ว่าสักครั้งหนึ่งพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ก็คือผู้มีศรัทธาควรจะไปกราบไหว้สีสังเวยเพื่อให้เกิดศรัทธาที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นคือเป็นประเพณีที่มีกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นเองทีนี้ต่อมาก็คือพระสงฆ์ไปปักหลักเป็นสร้างวัดสร้างวาอยู่ใกล้ชิดในแต่ละบริเวณนั้นๆไปก็ต่อมาก็กลายเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่กันไปในรูปแบบลักษณะเดียวกันหลังจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านก็แสวงหาคือแสวงบุญตามพุทธบัญญัติก็คือตามไปตามสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าก็เลยมาถึงส่วนลุมพินีวันเช่นกัน
เมื่อมาถึงสวนลุมพินีวันท่านก็เลยอ่าเอาเสาพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยคือเสาหินเนี่ยมาตั้งเอาไว้ประกาศให้ทราบว่านี่คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านั่นเองดังนั้นบุคคลที่สำคัญที่สุดนะในการที่จะกำหนดให้รู้ว่านี่คือสถานที่ประสูตินี่คือสถานที่ปรินิพพานนี่คือสถานที่ตรัสรู้นี่คือสถานที่แสดงธรรมมาจากกัปวัตนสูตรหรือครั้งแรกเนี่ยก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองถ้าหากว่าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราชและไซเราก็จะไม่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานตรงไหนแม้พระองค์เองก็เดินทางตามที่ต่างๆเพื่อแสวงบุญเช่นกันนะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนี่ยก็คือเราก็ควรที่จะไปแสวงบุญเหมือนกันในการแสวงบุญของเราก็คือเราต้องไปเพื่อรำลึกนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ใช้เวลาพิจารณาใช้เวลาไตรตรองแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนั่นเองถ้าเราทำได้อย่างนี้นะก็เท่ากับว่าเราได้ทำตามนะการนะตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มาปรากฏในมหาปรินิพพานสูตรนั่นเองแน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่ยากพอสมควรนะแต่ก่อนหน้านั้นก็สถานที่เหล่านั้นก็ยังไม่เกิดไม่ใช่ยังไม่เกิดก็ยังไม่ให้ชาวบ้านเขารู้นะคือชาวโลกเขารู้ชาวบ้านเขารู้อยู่สถานที่บางอย่างบางที่แต่ว่าชาวโลกยังไม่ทราบและก็ไม่มีใครทราบด้วยว่าเป็นสถานที่ประสูติหรือสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าจนกระทั่งเนื่องจากว่าอินเดียเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษคนอังกฤษก็ไปหาtreasure hunter เนี่ยก็คือหาอ่าทองอันสิ่งของที่มีอันมีค่าก็ไปขุดค้นค้นกันแล้วก็ทั้งหลังจากที่พวกเขาได้เจอช่วงแรกก็คือเจอที่บริเวณทางอัฟกานิสถานก็เจอช่วงที่เขากำลังขุดแหมขุดดินแล้วมาเจอโบราณสถานแล้วในโบราณสถานนั้นก็คือเจดีย์นั่นเองในเจดีย์นั้นเมื่อพวกเขาขุดค้นพบนะก็คือเจอภาชนะหนึ่งที่ทำด้วยทองและในภาชนะนั้นก็มีพระอัฐิก็คือพระธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระธาตุนั้นพวกเขาไม่มีศรัทธาและไม่มีความรู้ด้วยพวกเขาก็เลยทิ้งสิ่งที่มีอยู่ข้างในเอาเฉพาะเป็นทองแล้วก็เงินที่มีอยู่เอาไปเสร็จแล้วต่อมาพวกเขาก็เลยเห็นว่าโอ้ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมีทองนะมีเงินนะมีเงินเก่าก็เลยการค้นหาสถานที่ต่างๆมันปรากฏคือค้นหาสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นก็เลยไปค้นหาการค้นพบกันเมื่อค้นพบเสร็จแล้วอังกฤษนี้ก็คือเมืองการศึกษาแต่ละภาชนะที่เขียนเอาไว้นั้นมีคำเขียนเอาไว้ว่าคืออะไรก็คือบราหมีลีปีนะคือภาษาบาลีแต่เป็นสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชก็เขียนเอาไว้ว่านี่คือพระธาตุของพระพุทธเจ้า นะแล้วกว่าจะได้แกะออกมาอ่านได้เนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะก็เกือบจะเป็น100 ปีเลยทีเดียวแล้วคนแรกที่อ่านได้ก็คือแกะออกมาอ่านได้นั่นก็คือถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นอ่นักปราชญ์ทางเยอรมันนะและสมัยนั้นก็คือโบราณคดีการศึกษาทางโบราณคดีเนี่ยคือทางเยอรมันจะเก่งเรื่องพุทธศาสนาหลังจากแกะออกมาได้ก็เลยยิ่งประวัติของความเป็นอยู่ของคือสถานที่ต่างๆของพระพุทธเจ้ากระจ่างมากขึ้นนั่นเป็นเหตุที่แต่ละสถานที่ก็เป็นสถานที่สำคัญก็เลยทุกคนก็ทราบกันทุกคนก็คือชาวชาวพุทธก็เลยยิ่งไปแสวงบุญกันมากยิ่งขึ้น นี่ก็คือเป็นเรื่องราวเรื่องของสวนลุมพินีวันที่มีความสำคัญในทีนี้หลังจากที่ค้นพบอีกครั้งหนึ่งสวนลุมพินีวันค้นพบอีกครั้งหนึ่งก็มีการศึกษามีการค้นคว้ามากขึ้นแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการค้นคว้าอยู่ตลอดเหมือนกันและทีนี้มีช่วงหนึ่งก็คือมีการค้น
ขุดดินทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เจอสระน้ำตามประวัติก็เขาบอกว่าในสระน้ำนี่จะมีบ่อน้ำอยู่อีก2บ่อน้ำถ้าทางฝ่ายมหายานก็จะบอกว่าบ่อน้ำหนึ่งก็จะเป็นน้ำอุ่นบ่อน้ำอีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้ำเย็นอันนี้ตามโบราณคดีนี่คือเวลาที่ขุดเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือเจอจริงๆว่ามี2บ่อน้ำในบ่อน้ำใหญ่ข้างๆสถานที่ประสูติพระพุทธเจ้า ซึ่งก็เป็นสถานที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่พระนางสิริมหามายาเนี่ยได้ส่งน้ำก่อนก็คืออาบน้ำก่อนที่จะให้คลอดนะครับและทีนี้2บ่อน้ำเนี่ยทางมหายานเขามีเขียนขยายหรืออธิบายเอาไว้พรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ก็คือมังกร2ตัวเนี่ยมาจากตรงนั้นแล้วก็น้ำผุน้ำเย็นกับน้ำร้อนเนี่ย เอามาให้อ่ามาอ่ามาอาบน้ำให้กับเจ้าชายสิทธัตถะช่วงที่เกิดอ่าทีนี้บ่อน้ำทั้ง2บ่อน้ำเนี่ยยังมีอยู่แต่ตอนนี้คือครอบเอาไว้คืออยู่ในตรงกลางของบ่อน้ำใหญ่แล้วก็มีน้ำมาทับเอาไว้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นจุดที่สำคัญทีเดียวดังนั้นเวลาที่เราไปบริเวณลุมพินีวันก็คือเราต้องนึกถึงสิ่งสิ่งสำคัญเหล่านี้ในทีนี้หลังจากที่คนพบได้อย่างนี้ก็คือมีช่วงหนึ่งว่ามีชาวพม่านะชื่อเขาอูทานซึ่งเป็นเลขาธิการของสหประชาชาติสมัยนั้นก็เดินทางไปปฏิบัติศาสนปฏิบัติปฏิบัติงานของปฏิบัติงานที่อินเดียและช่วงที่ไปอินเดียเนื้อเนปาลเนี่ยเขาก็ในฐานะเป็นชาวพุทธเขาก็เลยอยากจะไปกราบสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็เลยเดินทางไปกราบสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็เห็นมีห้องเล็กๆเป็นเทวาลัยที่ชาวบ้านเขาสร้างเอาไว้แล้วก็แถวบริเวณนั้นก็มาไม่มีไฟไม่มีเส้นทางถนนที่จะเดินทางเข้าไปมีแค่มีแค่เหมือนกับทางผ่านเล็กๆที่จะไปอ่าส่วนสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็คือตามความเล่าของทั่วไปคนที่เขาอธิบายเอาไว้ก็คือว่าอุทานหรือเลขาธิการเนี่ย ตอนที่เขาเดินทางไปกราบสถานที่ประสูติเนี่ยเขาร้องไห้เห็นความไม่เจริญแล้วก็ไม่มีการแสดงความเคารพเพราะสมัยนั้นเนปาลเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีศาสนาฮินดูเป็นศาสนาประจำชาตินะเป็นประเทศเดียวตอนนั้นแล้วก็ชาวพุทธก็ไม่มีบริเวณนั้นยิ่งไม่มีชาวพุทธเลยนะก็อะไรอุทานเนี่ยก็คือเลขาธิการเนี่ยเขาก็ร้องไห้แล้วคุยกับพระเนปาลที่เคยไปอยู่พม่าและพูดภาษาพม่าได้ก็คือปรารภถึงท่านทีนี้หลังจากนั้นหลังจากไปเยี่ยมสถานที่ประสูติเสร็จเรียบร้อยท่านก็กลับไปกรุงกาฐมาดูเสร็จแล้วก็เข้าเฝ้ากษัตริย์สมัยนั้นแล้วก็ขอให้กษัตริย์เนี่ยกั้นบริเวณเพื่อพัฒนาสวนลุมพินีวันทำสวนลุมพินีวันให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของโลกได้ในหลังจากนั้นท่านก็กลับไปสหรัฐเสร็จแล้วท่านทางสหรัฐท่านก็เลยเสนอให้กับชาวประเทศที่เป็นชาวพุทธให้มาร่วมตัวกันมาพัฒนาสวนลุมพินีวันช่วงแรกก็มี13ประเทศแล้วต่อมาก็มีอีก2ประเทศบังกลาเทศกับภูฏานก็มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการที่จะพัฒนาสวนลุมพินีวันให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นในหลังจากนั้นก็สมัยนั้นเขาเชื่อกันว่ามีอยู่นักวาดหรือนักวิศวกรคนหนึ่งแล้วเกนโจตังเก้นะก็คือของคนญี่ปุ่นคนที่ดังมากก็เลยจ้างคนนี้มาศึกษาแล้วก็วางแผนใช้เวลา5-6ปีกว่าจะเขียนออกแบบมาได้นะ5-6 ปีศึกษาแล้วก็คิดรอบคอบเสร็จแล้วก็สร้าง Master Plan ออกมาคือแผนใหญ่ออกมาแล้วก็ให้กษัตริย์เนี่ยคือกั้นเขตออกมาเพราะฉะนั้น
เวลาที่เราไปลุมพินีวันก็จะเห็นกำแพงรอบนะคือเป็นหลายร้อยหลายพันไร่เลยทีเดียวก็คือกั้นเอาไว้เพื่อเป็นการสร้างก็คือรักษาสถานที่และเวลาเข้าไปก็จะร่มรื่นนะและในการมาสเตอร์พลานที่เขียนออกมาเนี่ยเคนโยตังเกียที่เขาเขียนมานี่ก็คือแบ่งเป็นโซนขึ้นมาให้มันเป็นสถานที่น่าไปเที่ยวน่าไปชมซึ่งก็เป็นเหตุปัจจุบันนี้เป็นสถานที่เที่ยวด้วยนะเป็นที่เที่ยวท่องเที่ยวคนจากทั่วโลกนอกจากจะทั่วโลกแล้วก็ในประเทศเองก็จะไปแสวงคือไปเที่ยวกัน แต่อันนี้เวลาเราไปนี่คือเราไม่ควรที่จะคิดในทางทำนองว่าไปเที่ยวเราควรที่จะไปด้วยศรัทธาที่มีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็กราบไหว้พระพุทธเจ้าอย่างแท้เลยทีเดียวตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของสวนลุมพินีวันเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็คือสวนลุมพินีวันเป็นส่วนที่ใหญ่ที่รักษาเอาไว้ด้วย สหประชาชาติด้วยแล้วก็เป็นมรดกโลกเป็นมรดกโลกเลยทีเดียวนะอันนี้ก็สวนลุมพินีวันในปัจจุบันนะในนี้ทุกวันนี้ก็มีวัดวาอารามจากแต่ละประเทศนะคือหลายประเทศเลยทีเดียว30กว่าประเทศก็มีการสร้างวัดวาอารามตามข้างใน Master Plan เลยทีเดียวนะก็มีวัดไทยด้วยนะวัดไทยก็วัดใหญ่ แล้วก็มีวัดพม่าวัดอินเดียวัดศรีลังกาวัดเกาหลีญี่ปุ่นเป็นอย่างเงี้ยจีนก็มีเวียดนามก็มีนะก็มีวัดต่างๆมาสร้างเอาไว้เพื่อเป็นสถานที่พักด้วยนะคือเวลาไปแสวงบุญก็คือถ้าหากว่าไม่มีที่พักที่อื่นก็ไปพักที่นั่นได้แต่ยังไงปัจจุบันนี้หลังจากที่มีคนมาแสวงบุญมากขึ้นในโรงแรมก็เพิ่มมากขึ้นโรงแรมก็น่าจะมี100โรงแรมและเล็กทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วก็คือได้ยินมาว่าโรงแรมที่เป็น5 ดาวนี่ก็มีตั้งหลายแห่งเลยทีเดียวทุกวันนี้ นี่ก็คือวิวัฒนาการของสวนลุมพินีวันที่มันมีอยู่ปัจจุบันนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันนี้ที่เราควรจะนึกถึงก็คือสวนลุมพินีวันเป็นส่วนที่เขายกว่าเป็นส่วนแห่งสันติภาพนั่นเองนั่นก็เป็นเหตุที่พระเจ้าพระกษัตริย์พระมหากษัตริย์ของประเทศเนปาลเนี่ยก็เอาแก๊สแล้วก็จุดไฟเอาไว้ตลอดทั้งวันทั้งปีเลยทีเดียวก็คือสป라이แก๊สแล้วก็จุดไฟเอาไว้ไม่ให้ดับทุกวันนะเพื่อเป็นการประกาศสันติภาพแห่งโลกนั่นเองนี่ก็คือเราภูมิใจเราในฐานะเป็นชาวพุทธเนี่ยเราควรจะภูมิใจที่เรามีหลักฐานอ่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมและสถานที่พระองค์เข้าดับปรินิพพานมีเราสามารถยืนยันได้ด้วยการบันทึกของคนจีนตั้งหลายคนนะพระจีนหรือคนจีนหลายคนที่เดินทางไปแต่ละสถานที่และบันทึกเอาไว้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชที่พระองค์เขียนเอาไว้แล้วก็กำหนดเอาไว้ว่าสถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า อันที่3ก็คือชาวอังกฤษที่ไปครองอินเดียเนี่ยมาอินเดียอยู่สมัยนั้นนะที่เขาถึงแม้ว่าเจตนาเดิมของเขาไม่บริสุทธิ์ก็คือเจตนาเดิมของเขาเดิมทีก็คือไปล่าสัตว์นั่นเองก็คือพวกทองอัญมณีต่างๆแต่การค้นหาของเขานั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผย ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานั่นเองนะอันแรกก็มีการอ่านจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงายไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีและไม่ใช่เป็นเรื่องที่นิยายเหมือนนิยายที่มันแต่งขึ้นมาให้คนเขาเชื่อกันก็คืออันนี้ยืนยันอย่างฟันธงว่า
พระพุทธเจ้าประสูติจริงพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจริงและพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือปรินิพพานจริงในแต่ละบริเวณเหล่านั้นก็มีชาวพุทธหรือพระสงฆ์เนี่ยไปปักหลักอยู่แล้วก็สร้างวัดสร้างวัดอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมกันอยู่แต่การเวลามันเปลี่ยนไปมันก็เลยเป็นเหตุทำให้แต่ละสถานที่นั้นก็ถูกลืมไปนอกการเวลามันลืมไปนั้นก็มีหลายสาเหตุหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่มีเทิร์กมุสลิมเนี่ยเข้าไปยึดครองประเทศอินเดียช่วงเวลานั้นก็คือเจอพระสงฆ์ที่ไหนก็คือฆ่าหมดเลยเพราะถือว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่มีคือไม่เป็นคนที่ไม่มีพระเจ้าคุ้มครองมันก็คือฆ่าหมดเลยแต่ก่อนหน้านั้นก็มีราชวังสูงราชวังปาละราชวังแต่ละราชวังก็กดดันกดมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็คือหมดไปช่วงเวลาที่มุสลิมเข้าไปก็คือทำร้ายวัดวาอารามฆ่าพระสงฆ์แล้วก็แม้กระทั่งเผานาลันทาด้วยก็คือเป็นเหตุทำให้พระพุทธศาสนาก็เลยเสื่อมลงในประเทศอินเดียแล้วก็สถานที่เหล่านี้ก็ถูกปิดไปแต่ก็ยังโชคดีก็คือมันเปิดเผยให้เราเห็นเรานี่ถือว่าโชคดีนอกจากจะเราได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะแล้วเรายังมีหลักฐานชี้แจงแล้วก็ชัดเจนได้เลยว่านี่เรามีอยู่จริงนะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่เราควรจะภูมิใจนั่นเองแต่วันนี้อาตมาก็พูดมาเยอะเลยทีเดียวนะพูดมานี้ก็คือเน้นไปที่เรื่องของส่วนลุมพินีวันเป็นหลักเนื่องมาจากช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของวันวิสาขบูชาก็เลยถึงคิดว่าน่าจะเอามาเล่าให้ญาติโยมได้ฟังกันถึงเรื่องส่วนลุมพินีวันว่ามันมีความสำคัญอย่างไรและมีส่วนอะไรที่เราควรที่จะไปดูแล้วเราควรที่จะไปแสวงบุญยังไงไอ้นี้ถ้าพูดถึงการแสวงบุญเนี่ยนะ พระสงฆ์จีนที่เดินทางไปกราบสถานที่ลุมพินีวันเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้เวลาเป็นหลายปีเลยทีเดียวนะหลายปีกว่าจะมาถึงแล้วก็กราบแล้วก็ได้อ่าเขียนบันทึกเอาไว้นะก็มีร้อยกว่าคนเหมือนกันนะตลอดเวลาร้อยกว่าคนแต่คนที่ดังที่สุดก็คือเรียกว่าเวียงซางหรือว่ามังคีคิงนะที่มีประวัตินะที่ประเทศจีนเขาอ่านกันเรื่องหลวงจีนที่ไปหาพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดียที่เป็นเรื่องราวที่โด่งดังในประเทศจีนหนึ่งในถ้าจำไม่ผิดหนึ่งใน6 เล่มนวนิยายของจีนที่ทุกคนควรจะอ่านในนั้นก็คือหลวงจีนคนนี้ไปแสวงไปศึกษาที่ประเทศจีนแล้วก็เอาพระไตรปิฎกเข้ามาประเทศจีนเวียงสางคนนี้ก็ได้เดินทางไปกราบในส่วนรวมพิธีวันแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วทุกวันนี้มีวัดอยู่หลายวัดเลยแล้วก็แต่ละวัดนี้ก็พระสงฆ์อยู่ทั้งสองฝ่ายสองนิกายนั้นก็คือทั้งมหายานแล้วก็ทั้งเทรวาสอะไรเงี้ยก็คือก็มีลักษณะการอธิบายไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสมัยนั้นใช้เวลาหลายสิบปีหลายเดือนเลยทีเดียวกว่าจะได้เข้ามากราบสำหรับเราเนี่ย10 วันเราสามารถไปได้ทั่วเลยนะถือว่าเราโชคดีนะเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาถ้าเรามีพร้อมเราควรที่จะไปแสวงบุญไปเยี่ยมไปกราบไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าและตามพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าผู้มีศรัทธาควรที่จะไปกราบไหว้สถานที่ทั้ง4เหล่านี้นั่นเองก็เอวังอาตมาอธิบายมาเยอะแล้วก็พอสมควรแก่เวลาที่เหลืออยู่วันนี้ก็คงจะเปิดโอกาสให้ถามดีกว่าเนาะใครจะมีคำถามอะไรก็ถามมาได้วันนี้ก็แบบสบายๆไม่ได้นั่งสมาธิและเหลือเวลาอยู่ประมาณ5-6 นาทีก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมถามได้เรื่องเหล่านี้ใครจะมีคำถามไหมสบายๆนะ
เรื่องของลุมพินีวันก็ได้นะไม่มีใครถามไม่มีนะเรื่องหนึ่งที่ถ้าไม่มีคำถามนะเดี๋ยวอาตมาจะเพิ่มเติมข้อมูลให้ช่วงที่อาตมาบวชเนนนะประมาณก็20กว่าปีที่แล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นก็กำลังสวนลุมพินีวันกำลังบูมแล้วก็กำลังสร้างวัดสร้างวากันนะฮะอาจารย์ของอาตมาเองเนี่ยก็คือพระสุทัศนะเนี่ยท่านทุ่มเทชีวิตของท่านในการศึกษาส่วนลุมพินีวันแล้วก็ท่านก็ใช้เวลาพยายามต่อสู้เพื่อให้ส่วนลุมพินีวันเนี่ยพัฒนาได้เร็วนะและในช่วงเวลานั้นก็มีการสร้างเจดีย์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะนิกายนิชิเรนที่สวดเป็นนะโมโมโฮเรงเกเกียวอย่างเงี้ยที่ตีคองแล้วก็สวดว่านาโมโมโฮเรงเกเกียวทีนี้นาวาตาเมะเนี่ยคือพระภิกษุชื่อว่านาวาตาเมะไปสร้างเจดีย์อยู่ที่สวนลุมพินีวันนะซึ่งก็ใช้เวลาถ้าเดินไปก็น่าจะประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยทีเดียวกว่าจะไปถึงที่ประสูติของพระพุทธเจ้าจากส่วนบริเวณที่เขากำลังสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ใหญ่เนื่องจากว่าบริเวณนั้นคนมุสลิมเยอะนะก็โดนฆ่านะกำลังออกมาจากที่ห้องสวดมนต์กำลังจะตีคองแล้วก็ตีคองเสร็จแล้วก็ไปสวดนะโมโมโฮเรงเกเกียวสวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็มีคนไปฆ่าก็เกิดทำให้มีปัญหากันมากขึ้นทีนี้เพื่อการสนับสนุนการสร้างเจดีย์พระอาจารย์ของอาตมาเองก็เลยให้เช่ารถก็พากันไปอยู่ที่วัดนั้น7 วันนะ7 วันเพื่อเป็นการแล้วเสริมกำลังแล้วก็สร้างเจดีย์อาตมาก็เลยได้มีโอกาสนะไปช่วย7 วันในการสร้างเจดีย์ที่นั่นเหมือนกันนะปัจจุบันนี้เจดีย์นี่ใหญ่มากนะในสมัยที่ไปเนี่ยก็คือบริเวณนั้นนะยังเป็นป่าที่แบบน่ากลัวมากสัตว์ที่เรียกว่าหมาป่านี่ก็เยอะก็น่ากลัวมากเวลาจะเดินไปไหนมาไหนนี่ต้องระวังเวลาจะไปนี่ก็คือต้องไปเป็นกลุ่มๆเลยทีเดียวนั่นคือช่วงที่เป็นสามเณรนั่นคือครั้งแรกที่อาตมาได้เดินทางไปกราบสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าสมัยนั้นก็คือเนื่องจากว่ากำลังคนนักโบราณคดีทั้งหลายนี่กำลังค้นหาความคือค้นหาศึกษาอยู่ในบริเวณสถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปเห็นเข้าไปเจอเข้าไปกราบได้แต่แค่เดินรอบๆแล้วก็กลับแค่นั้นเองแต่สมัยนั้นก็ยังเห็นพระเจ้าเสาพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก็มีสระน้ำที่เชื่อกันว่าเป็นที่พระนางสิริมหามายาเนี่ยได้ส่งน้ำก่อนที่จะให้คลอดเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองก็มีอยู่นั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหลายครั้งนะและทุกวันนี้ก็เป็นนะเวลาไปเนปาลก็ได้ไปกราบเกือบทุกครั้งและล่าสุดก็หลายปีหลายครั้งก็ไปอยู่วัดไทยสวนลุมพินีนะวัดไทยลุมพินีก็เพื่อไปช่วยโครงการผ่าตัดตาของคนบริเวณนั้นแล้วก็ช่วยโครงการของโครงการอะไรแบบรักษาฟันรักษาฟันแล้วก็ส่งปัจจัยไปช่วยอุดหนุนหรือสนับสนุนโครงการเหล่านี้อยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ
ซึ่งปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปเนื่องจากว่าอาตมาเพิ่งไปมาก็เลยไม่ได้ไป ได้แต่ส่งปัจจัยไปไปสมทบคือทำบุญไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านไหนพร้อมนะก็ควรจะไปกราบไหว้สถานที่เหล่านั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ดีนะอันนี้ก็คือเพิ่มเติมจากที่อาตมาเล่ามามีใครจะถามอะไรไหมเรื่องส่วนหลวงพี่นิวันหรือเรื่องการไปแสวงบุญในประเทศอินเดียเนปาลหรือ4 สถานที่4 สังเวยอืมถ้าไม่มีก็คงจะต้องอาแผ่เมตตาแล้วก็อ่าเสร็จกันเนาะงั้นก็แผ่เมตตากันเลยนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะสาธุขอบพระคุณค่ะพระ